คุณปอยครัวคุณปอยขอบคุณครับขอบคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต่อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารครับอาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้มาจากจังหวัดชลบุรีมาจากบ้านบึง ถูกต้อง นะครับ แล้วเขาบอกว่าเป็นอาหารท้องถิ่นแถวนั้นแหละครับ ใช่ครับเขาเรียกว่าข้าวแห้งรวมมิตรทะเล ครับ คือว่าเอาทะเลมาไว้บนข้าวอะนะแต่ว่าทำอย่างไรมันถึงจะอร่อย ถ้าทำอย่างร้านนี้อร่อยแน่นอนเพราะเขามีชื่อเสียงจริง ๆ ร้านนี้เรื่องเกี่ยวกับข้าวแห้ง ร้านเจ๊แต๋วอยู่ที่บ้านบึง ถูกต้องครับ นะครับคุณเคยทานข้าวแห้งไหม เคยครับราชบุรีก็มีแต่มันจะไม่เป็นซีฟู้ดมันจะเป็นพวกข้าวใส่กับไก่ อันนั้นมันเรื่องไส้แห้ง ไม่ใช่ข้าวแห้งเดี๋ยวเปลี่ยนหน้า ข้าวแห้งจะเปลี่ยนหน้าเป็นไก่ที่เป็นหมูเหมือนพะโล้แล้วแห้งๆแล้วโรย เคยมารายการเราด้วย ๆใช่ ใช่แต่เป็นข้าวแห้งไก่อะไร ใช่ เพราะว่าไม่มีทะเลติด อันนี้เขาติดทะเล เพราะนั้นเลยก็เป็นข้าวแห้งทะเล ถูกต้องครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าเขาทำอย่างไร ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเจ๊แต๋วศรีพัฒโนไทยจากร้านเจ๊แต๋วบ้านบึงครับมาแล้วเชิญมาเลยสวัสดีค่ะสวัสดีครับเชิญทางด้านนี้เลยครับอยู่ใกล้ๆผมเลยนะครับร้านเจ๊แต๋วอยู่ตรงไหนครับ เข้าตลาดบ้านบึงนะคะ เจอสี่แยกเลี้ยวซ้าย แค่นั้นเอง ค่ะ ง่ายมากเข้าตลาดบ้านบึง จริงๆพอไปตลาดบ้านบึง ชลบุรี เจอ ครับ ค่ะ แล้วถ้าก็จะเจอสี่แยกไฟเขียวไฟแดงอ่ะเลี้ยวซ้ายเจอเลย ใช่ไหมคะ เจอสี่แยกพอดี เจอสี่แยกพอดี ถึงร้านพอดีเลยค่ะ อ๋อ ถนนเข้าไปที่ร้านเลยเหรอแม่ ใช่ค่ะ อันนั้นแสดงว่าร้านตั้งอยู่บนถนนเลยนะอันนั้นน่ะแย่เลยนะ โดนแซว โดน โดนแซว มาแซวแม่ได้ไง แม่มีลูกสาวกี่คนครับ มีลูกสาวคนเดียวค่ะ คนนั้นใช่ไหมครับ ลูกสาวเหรอคะ มาเปล่าครับ ลูกสาวอยู่ต่างประเทศ อ๋ออยู่ต่างประเทศ ลูกสาวอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศอะไรครับ เกาหลีจ้ะ ไปทำอะไรครับ เขาทำงานธนาคารค่ะ โอ้โหไม่ธรรมดานะฮะ ฝากบอกลูกสาวมีเงินให้กู้ไหมตอนนี้เราแย่ เราต้องการ นี่เหมือนหลานสาวหนูเลยครับ เหรอ นี่ลูกสาวอยู่เกาหลีแล้ว ใช่ใช่ใช่ เนี่ย หลานสาวหนูก็อยู่อเมริกา เหรอ ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขเหมือนกัน โอ้ด้านการเงินเลยดิ ใช่ ใช่ใช่ทำอะไรอะครับ จดแต้มดัมมี่ฮะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าข้าวแห้งรวมมิตรทะเลเขาทำกันอย่างไรนะผมบอกได้เลยว่าร้านนี้เขามีชื่อเสียงจริง ๆ ที่บ้านบึงอ่ะแต่ว่าท่านจะทำได้หรือไม่ท่านต้องมีเรื่องราวเยอะแยะเลยทีเดียว แต่ที่เอามาให้ชมวันนี้ก็เผื่อว่าถ้าท่านผ่านไปทางด้านนั้น หรือท่านมีเครื่องเคราอย่างเขาครบถ้วนแล้วก็จะทำได้ ขอเชิญชมเลยนะครับ นี่ครับร้านเจ๊แต๋วครับ อ๋อร้านใหญ่ นะร้านเขานะครับ แล้วร้านเขาก็ขายข้าวแห้งเนี่ยแหละนะครับ และนี่คือเครื่องเคราทั้งหมดที่จะทำข้าวแห้งนะฮะตอนนี้จะทำอย่างไร เริ่มต้นจากครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ค่ะ ให้น้ำมัน ร้อน ร้อนเพื่อจะทอดปลาอะไรครับ ทอดปลาโตกุนค่ะ ปลาตัวกุลหรือว่าปลาน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ นะครับนี่ฮะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็ทอดให้สุกเลยนะครับ ค่ะ ทอดให้สุกเพราะเดี๋ยวเราจะมาวางไว้บนหน้าข้าวไงท่านผู้ชม ค่ะ มันจะเป็นส่วนหนึ่งของหน้าข้าวนี้ด้วย ก็ได้ปลาละเราได้ปลาก็เก็บปลาไว้ คราวนี้ก็ทอดทะเลอย่างอื่น คือ ลวก ทอด ค่ะ เอาลวกอันนี้เราลวกไม่ได้ทอด ลวกกุ้ง ในน้ำสต๊อก ค่ะ ในน้ำสต๊อกลวกกุ้งใช่ไหมฮะเราจะมีกุ้ง แล้วเดี๋ยวเราต้องลวกปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกนะฮะเราลวกกุ้งเสร็จก็ลวกปลาหมึก ค่ะ นะครับอันนี้ลวกจนสุกเลยถูกไหมครับ ค่ะ เพราะเราจะมาไว้บนหน้าข้าวนี่ลวกกุ้งเสร็จ ลวกปลาหมึกเสร็จนะครับ ก็ตั้งไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยไข่ปลา ค่ะ ไข่ปลาอะไรครับ ปลาอินทรี ใส่ปลาอินทรีท่านผู้ชม อันนี้เอาไปลวกอีกเหมือนกัน ค่ะ ใช่ไหมฮะ ค่ะ เอาไปลวกนะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ตั้งกระทะแล้วท่าน ตั้ง ผู้ ก ช ระ ม ทะร้อน ครับให้ร้อนใส่น้ำมันไปนิดนึง ใส่น้ำมันนิดนึง ใส่ไข่ไป1 ใบ ค่ะ ก่อนไข่จะสุกก่อนจะอะไรตีไข่ให้มันแตกยีอย่างนี้เรียบร้อยแล้วก็เอา ค่ะ ทะเลลวกทั้งหมดของเราเมื่อสักครู่นี้ ค่ะ ใส่ลงไปผัด ค่ะ ถูกต้องไหมครับ ค่ะ นี่เอาไปผัดนะครับนี่เจ๊แต๋วทำเองนะครับ อยู่หน้าร้านก็ทำเอง ค่ะ พอผัดจนได้ที่แล้วถึงใส่เนื้อปลาน้ำดอกไม้ลงไปผัดด้วย ค่ะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส จ้ะน้ำปลา น้ำปลานะครับ น้ำมันหอย น้ำมันหอย ค่ะ นะครับ แล้วก็ข่า ข่า ป่น ป่น คั่ว คั่ว นะครับ กระเทียมเจียวนิดหน่อย ค่ะ นะครับ อันนี้ ตั้ง ขาดไม่ได้เลยตั้งฉ่าย ค่ะ ครับ ผัดให้เข้ากัน ค่ะ จนหอมนะฮะมันจะหอมเครื่องขึ้นมานิด ค่ะ ๆก็จึงใส่ ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายซอย ค่ะ ใส่ลงไป ค่ะ นะครับ ผัดให้เข้ากัน ค่ะ ใส่ขึ้นช่ายเอาไปวางบนข้าว อ่า นะครับไปวางบนข้าว แล้วก็เอาไปเสิร์ฟเขาได้เลย โรยผักชีหน่อยนึง ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ค่ะ ข้าวแห้งรวมมิตรทะเลครับคนละแบบฮะ แบบ
คนละแบบ คือ คนละ อัน แบ เนี้ย บ จะเป็นฝั่งของภาคตะวันออกทั้งหมดเลยนะที่ทำแบบเนี้ยครับ ใช่ไหม จะเป็นพื้นถิ่นของภาคตะวันออก อันนี้ ใช่ไหม หนักผัดอันนู้นหนักต้มคนละแบบเลย ใช่ใช่ทีนี้ปลาเนี่ยเท่นะ ใช่ นี่เขาเรียกปลาน้ำดอกไม้ก็เรียกของคุณเรียกว่าอะไรนะเมื่อ ป กี้ ลา ภา โซ ษา กุลค่ะ ปลาเลยนะ ปลาโซกุล โซกุล โซกุล โซกุลปลาโซกุล น้ำดอกไม้ก็คือกันนะคะ คือกันครับ ค่ะ คือกันอะคือตกลงไปอยู่ชลบุรีหรืออยู่ที่ไหนกันแน่ครับก็คือกัน เหมือนกัน ะครับเหมือนกันนะ ค่ะ ฮะ ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี่ผมเห็นแล้ว ผมมีความรู้สึกว่าไม่มีตรงไหนที่นั่นเลยที่ชอบสุดๆเลย ก็จะมีข่า ครับใช่ไหม ครับผม ครับป่นแต่ไปคั่วก่อนใช่ไหม ใช่ เอาไปคั่วมาก่อน แล้วที่ผมชอบมากชอบตั้งฉาย ตั้งฉาย เดี๋ยวนี้คนไม่รู้เป็นอะไรนะทำแล้วไม่ค่อยใส่ตั้งฉายนะมันอร่อยจริงๆนะ ค่ะ ตั้งฉายอร่อยไหมคุณนวัด อร่อยแต่มันก็ต้องใส่แต่ว่ามันต้องอยู่ที่ประเภทบางทีมันจะมีกากมีเศษเยอะมันก็ไม่อร่อย เหรอ เศษเล็กๆอะครับ แต่อันนี้น่าจะมาจากกาบมันอ่ะ เหรอ นะก้านมันนะ ไม่รู้ผมชอบมากเลยผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อร่อย ยิ่ง มาก อร่อย ใช่ใช่ใช่แล้วก็อันเนี้ยคนทั่วไปคงหาไม่ได้นะ ไข่ปลาอินทรีย์ ไข่ปลาอินทรีย์อันนี้ลวกใช่ไหมคะ ลวกค่ะ ลวกนะครับออกมาเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นของฝั่งชนบุรีเลยนะครับเขาจะมีพวกนี้เยอะเลยอะ ใช่ไหม ไข่ปลาเนี่ยครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วย แต่ว่าน้ำจิ้มนี่ก็น้ำจิ้มสามรสที่เราทำกันนะ ค่ะ นะน้ำจิ้มซีฟู้ดอะนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาบอกให้ลองทานก่อนแล้วค่อยใส่น้ำจิ้มทีหลัง ค่ะ ใช่ไหมขอบคุณมากครับ ขอเชิญเจ๊แต๋วทางด้านนู้นครับ แจ๋วนี่แหละ แต่ที่ซ้าย แจ๋ว นี่อันนี้ต้องเป็นของผม จ้า ได้ ดูรายการ ไม่ต้องไม่ต้อง ทุกวัน อันนี้ต้องเป็นของผม นี่ของ ดู ผม รายการทุกวันหัวเราะทุกวัน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม รัก เห็นไหม ที่สุดเนี่ย เห็นไหมล่ะ รักแม่ก็ตรงนี้แหละ อืมเนี่ย เดี๋ยวเรา อย่าเพิ่งใส่น้ำจิ้ม ไม่ โทษที ใส่น้ำจิ้มนะ ผมว่ารสชาติแกจะอยู่แล้วมันง่ายไม่ต้องน้ำจิ้มหรอกฮะ ไม่แต่ว่าเสน่ห์มันคือเอาน้ำจิ้มใส่นะ แล้ว จะลองกินเปล่า โอ้โห คนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่น้ำจิ้ม เกี่ยวคุณผู้ชมครับ ดั้งเดิมก็อร่อยอยู่แล้ว แต่แม่เขาบอกว่าพอคนรุ่นใหม่จะใส่น้ำจิ้มใช่ไหมหนูเป็นคนรุ่นใหม่ครับ ๆพอใส่น้ำจิ้มรสจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนค่ะ ตอนแรกเนี่ยจะเป็นรวมมิตรทะเลที่โปะอยู่บนข้าวแล้วมีการผัด โดยใส่ซอสนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเราใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปแล้ว น้ำจิ้มเขาอร่อยจริง อันนี้ไม่ใช่ซีฟู้ดนะ มันมีเต้าเจี้ยวอยู่ด้วย ๆอืม มีเต้าเจี้ยวอยู่ด้วย ใครจะพูดอะไรก็พูดเถอะครับ อืม โหนี่มันเด็ดจริงๆนะเนี่ย ผมพูดไม่ได้คุณนวัดเพราะว่าพ่อแม่สอนไว้ว่าเวลากินข้าวอย่าพูด งั้นผมพูดแทนได้นิดนึงขณะที่ข้าวยังอยู่ในปากหน่อยจะบอกว่า อร่อยเต็มคำทุกคำที่กิน เพราะไม่มีคำไหนที่ดรอปคุณภาพลงไปปลาหมึกก็อร่อย ไข่ก็อร่อยหมายถึงไข่ปลานะ ทุกอย่างอร่อยหมด พอมาเจอไอ้เจ้าไข่ที่มันเอาไปเนี่ยไข่ไก่ลงไปอ่ะมันเพิ่มการเชื่อมชูรสชาติ อีกแบบเลยนะ อร่อยมาก เอางี้ดีกว่ากินปลาโดนปลา กิ กิ นปลา ไข่ปลาโดนไข่ปลา ถูก กินกุ้งโดนกุ้ง ทุกคำมีคุณภาพ ทุกคำ ไงมันไม่นัวกันจนเละอ่ะ อืม สุดยอด อร่อยมากครับ ไม่น่าเชื่อนะ น่าเชื่อครับท่านผู้ชม ขายมานานอย่างนี้จริง ประมาณ ท่านผู้ชมทำอะไรกันอยู่เนี่ยผมจะกินข้าวอ่ะ เขารอดูเราอยู่ว่า ท่านผู้ชมก็ดูสินั่งดูเรากันใหญ่เลยเราจะกินข้าวมาเจอนะ ผมว่าอร่อยจริง เจ๊แต๋วไปตรงกลางนะ แล้วคนบอกว่าเวลามาออกรายการ หมดไปแล้วถ้วยอ่ะ เจ๊แต๋วตรงนี้มา โดนสอยอร่อยจริงไหม อืม ก็จริงก็กินเลยเนี่ย ไม่หยุดเลย อร่อยจริงครับ อร่อยมากๆครับเจ๊แต๋ว ค่ะ เจ๊แต๋วทำมากี่ปีแล้ว 6 ปีแล้วค่ะ 6 ปีเองเหรอ ค่ะ จริงเปล่า จริง แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรอ่ะเจ๊แต๋ว ขายตามสั่งค่ะ เขาขายอาหารตามสั่ง แล้วตอนนี้เราคิดว่าเรามาต้องเปลี่ยนรูปแบบบ้าง ค่ะ ก็เลยมาทำอันนี้ประสบความสำเร็จสูงสุดเลย จ้า ใช่ไหม ค่ะ เต็มไปหมดเลยสำเร็จเป็นสำเร็จก็คือเลี้ยงลูกจนถนัดลูกไปอยู่เกาหลีได้ ลูกวันๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะเขาอยู่ที่เกาหลีทำอย่างเงี้ย เอาไม่ใช่ไม่ได้เป็นนัก อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ได้เป็นนักแสดงเหรอ ทำงานธนาคาร เราทำงานธนาคารนะ จ้า อืม จ้า อืมทำงานธนาคารแต่ส่งรูปมาให้แม่อย่างนี้ตลอดเลยนะฮะเนี่ยหัวเราะเห็นไหมฮะหัวเราะชอบใจนะชอบใจ คุณแม่ล่าสุดเห็นส่งคลิปกลับมาหาคุณแม่ คุณแม่เป็นไงหนูสบายดีนะคุณแม่ เขาเรียกอะไรนะอะไรนะอะไร เด็ก นะ ป๊อปปะ มันไม่อาม่าหรืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ โอ้อะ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  โอป้าใช่ป่ะแม่ลูกพูดด้วยป่ะ โอป้าน้ำพี่ชาย อ๋อเหรอเหรออ๋ออาจุม่าอันนี้ไหมใช่ไหมอาจุม่า คนสูงวัย ใช่ป่ะอาจุม่าอืม เดี๋ยวนะ
อาจูมาเหรอมาอาจูมากลับมายืนนี่ เศร้าเดี๋ยวโดนวันนี้ต้องขอบคุณเจ๊แต๋วขอบคุณร้านเจ๊แต๋วบ้านบึงจังหวัดชลบุรีขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด นี่เป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งแตกต่างจริง ๆ และอร่อยถ้าเกิดไปแถวนั้นก็ ไปแต่วันบึงแวะหน่อย หรือว่าถ้าท่านไม่ได้ไปเมื่อกี้ดูแล้ว ถ้าท่านผัดเองได้ก็ลองผัดดู ครับ อาจจะไม่เจออะไรไข่ปลา ไข่ปลา นะ ดี ถูกหายากหน่อยแต่ที่อย่างอื่นท่านน่าจะหาได้นะครับจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ จังหวัดสุโขทัยไม่กินชูชีปลาดุกฟู ถือว่าผิด สั้นๆ อร่อยเลย ไม่แฉะเกินไม่มันเกิน ออกไปทางแนวแห้งเก็บไว้ได้นาน ลงตัวที่สุด คลาสสิกแบบโบราณ เปียกปูนขาวครับหอมมากเนี่ย พอกัดเข้าไปคุณจะได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นของอบควันเทียนคุณจะได้กลิ่นของมะลิอีก ขนมเปียกปูนขาวเกิดมารับรองว่าท่านจะไม่เคยกินอะไรอร่อยแบบนี้ เมนูเปียกปูนขาวดูเลยครับติ๊บละเต้นติ๊บละเต้นติ๊บละเต้น เห็นหน้าอาจารย์ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะ ตอนนี้นะครับ ตามที่เขาบอกให้ชี้เรื่องอะไร ตรงนี้ ชี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้